สวัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Easy Home อีกแล้วนะคะช่องอะไรง่ายๆอยู่ที่บ้านกันอีกแล้วค่ะวันนี้นุ๊กมาชวนทำสเปรย์ปิดผมขาวนะคะซึ่งสามารถฉีดได้ทุกวันนะคะและช่วยลากผมแข็งแรงก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe แค่ที่จะต้องเตรียมคือน้ำเปล่านะคะอยู่ที่ประมาณ500 กรัมดอกอัญชันแห้ง20 ค่ะนะคะอยู่ที่ประมาณ30 กรัมเท่ากันก่อนผงเฮนน่าค่ะ2 ช้อนโต๊ะคนให้เข้ากันไปตั้งไฟค่ะนี่นะคะในลักษณะอย่างนี้แล้วตั้งไฟนะคะพอเดือดหลีไฟต่ำนะคะแล้วตั้งต่ออีกจนกว่ามันเหลือน้ำครึ่งหนึ่งค่ะตั้งไฟจนเดือดค่ะค่ะพอเดือดในลักษณะอย่างนี้ให้เราหลีไฟต่ำสุดเลยค่ะแล้วต้มต่อนะคะจนน้ำเหลือประมาณครึ่งหนึ่งนะค่ะทีนี้เราจะมากรองกันนะคะค่ะทีนี้เรามากรองกันเนาะมันจะได้น้ำสีดำเข้มข้นอย่างนี้เลยนะคะเราสามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะได้ประมาณ1 อาทิตย์แต่ถ้าอยู่ในตู้เย็นประมาณ6 เดือนนะคะซึ่งเราจะต้องแบ่งใช้นะคะเอาออกมาใช้นะคะเราสามารถใช้ได้ทุกวันเดี๋ยวเราใส่ขวดสเปรย์กันค่ะค่ะทีนี้เราก็จะมาใส่ขวดกันนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะไปฉีดกันนะคะก็จะฉีดนะคะแล้วก็ขยี้นะคะให้มันซึมเข้าไปในเส้นผมนะคะสามารถทำได้ทุกวันนะคะแล้วก็เอาไดร์เป่าผมเป่าเกาะก็ได้นะคะแค่นี้เราก็จะได้สเปรย์ปิดผมขาวไปในตัวแล้วนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะเดี๋ยวจะให้ดูสีนะคะหลังจากทำค่ะผ่านไปประมาณ1 อาทิตย์นะคะหลังจากใช้ไปทุกวันสีที่ได้ก็ประมาณนี้นะคะมันจะค่อยๆเข้มขึ้นจนเป็นสีน้ำตาลแนะนำนะคะสามารถฉีดพ่นได้ทุกวันนะคะหลังฉีดพ่นอาจจะใช้ไดร์เป่าผมช่วยเพื่อให้ผมแห้งนั่นเองค่ะเป็นสเปรย์ที่ทำง่ายมากๆนะคะแล้วก็ได้ผลนะคะผลแตกต่างที่ได้นอกจากสีที่เปลี่ยนไปนะคะจะช่วยทำให้รากผมแข็งแรงผมนั้นจะไม่ค่อยหลุดร่วงนะคะส่วนผู้ชายจะเห็นได้ชัดคือเป็นการปลูกผมในตัวนะคะเรารู้อยู่แล้วว่าอัญชันนั้นมีสรรพคุณเยอะนะคะรวมถึงผงแฮนนานะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผมงอกนะคะวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ง่ายและรวดเร็วแนะนำนะคะให้เก็บนะคะผลิตภัณฑ์ไว้ในตู้เย็นค่ะแบ่งใช้นะคะอาทิตย์หนึ่งแบ่งใช้ให้ได้พอประมาณนะคะหลังจากนั้นเก็บไว้ในตู้เย็นค่ะซึ่งเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณนะคะ 3-4 เดือนเลยก็ว่าได้นะคะและสามารถฉีดพ่นได้ตลอดนะคะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะก็ลองไปทำกันดูค่ะสำหรับคลิปนี้นุกและทีมงาน Easy Home ทุกคนหวังว่าคลิปนี้ของนุกนะคะจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ